การเข้าห้องน้ำก็ต้องมีการรอคิวนะจ๊ะน้องส้มเราก็ทำการใช้ห้องน้ำคนแรกก่อนน้องสายป่านก็อยากจะเข้าเหมือนกันแต่พี่ส้มยังไม่เรียบร้อยสักทีหนึ่งทำไมพี่ส้มเสร็จแล้วสายป่านเข้าต่อเลยปวดจริงๆปวดจริงๆเป็นแมวก็ต้องมีระเบียบเข้าด้วยขอบคุณมากเลยสวรรค์โปรดจ้า